hoparound.co พาคุณมาอยู่ที่อมันปุรีภูเก็ตครับ อามันปุรีตั้งอยู่บนแหลมส่วนตัวทางทิศตะวันตกของเกาะภูเก็ตโดยมีพื้นที่กว่า 236 ไร่ครับแล้วก็มีหาดส่วนตัวที่สวยมากด้วยก็คือหาดพันซีนั่นเองครับอามันปุรีไม่ใช่แค่เพียง flagship property ของอามันเท่านั้นนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยยังเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์อามันทั้งหมดก่อตั้งในปี 1988 นะครับอามันปุรีเนี่ยอายุ 30 กว่าปีแล้วนะฮะแต่ว่าทุกอย่างยังดูสวยเป๊ะอยู่เลยนะครับผมโดยด้วยความที่เขาเป็นแฟลกชิพเนี่ยทำให้อามันปุรีมี facility ที่ครบมากๆไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะฮะซึ่งมีอยู่ถึง 4 ร้านด้วยกันแล้วก็ยังมี water sports นะครับมีอุปกรณ์บางอย่างที่ยูนิคด้วยนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมี holistic wellness center มี discovery center สำหรับเด็กๆด้วยนะครับและตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่เป็นลานตรงกลางที่เป็น signature ของทางอามันปุรีนะครับถ้าเกิดเราถ่ายออกมาจากทางล็อบบี้ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าสระว่ายน้ำสีดำตรงนี้สะท้อนเงาต้นมะพร้าวสูงนะครับแล้วก็เห็นวิวทะเลอันดามันที่หาดพันซีที่สวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยห้องเราพร้อมละเราไปดูห้องของเรากันดีกว่าฮะเราก็ต้องค่อยๆไต่เนินเขาไปตามบันไดนี้นะฮะแต่ระหว่างทางเนี่ยเขียวขจีสวยงามมากนะครับสถาปนิกที่ออกแบบให้กับอามันปุรีนะครับก็คือคุณเอ็ดทัตโตเนาะซึ่งคุณเอ็ดทัตโตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปรมาจารย์นะครับที่ช่วยออกแบบรีสอร์ทหรูหลายๆแห่งในโลกเลยสำหรับที่อามันปุรีนี้นะครับเอ็ดทัตโตเขาได้อินสปิเรชันมาจากศาลาทรงอยุธยาแต่ว่ามาปรับเส้นสายโครงสร้างให้มีความทันสมัยเพื่อให้สะอาดตามากยิ่งขึ้นนะครับผมและนี่ก็คือห้องพักของเรานะฮะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยตรงนี้คือศาลาที่พักที่พิเศษมากๆสำหรับแขกอามันนะครับมีให้ทุกห้องเป็นที่พักส่วนตัวเนาะสำหรับนั่งเล่นตอนกลางวันได้นะครับพร้อมแล้วก็เข้าไปดูห้องกันเลยเชิญเข้ามาเลยครับที่พาวิเลียนของเรานะครับมามุมนี้ก่อนเลยอันนี้เป็นมุมเวลคัมนะฮะมีลูกชุบได้รับคนละตะกร้านะครับผมนอกจากนี้ยังมีการ์ดด้วยเขียนด้วยมือเลยนะครับจากรีสอร์ทแมเนเจอร์นะฮะแล้วก็ผลไม้นี้รีฟิลตลอดทุกวันนะฮะตรงนี้พิเศษมากเลยครับมี Sparkling Wine ที่ทางอามันจัดไว้ให้เราโดยเฉพาะเป็น Sparkling Wine ยี่ห้อ Ferrari นะครับที่ทำให้อามันโดยเฉพาะนะฮะเดี๋ยวลองชิมกันว่าเป็นยังไงเนาะขอแนะนำห้องต่อก่อนดีกว่ามามินิบาร์นะฮะครบทุกอย่างแล้วทุกอย่างก็ complimentary นะครับเติมให้ทุกวันแน่นไปด้วยเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวกาแฟชานะครับเนี่ยดึงออกมาได้ไม่หยุดนะ แล้วก็มีช็อกโกแลตบาร์นะฮะของอามันปุรีนะครับ Exclusive Milk Chocolate Bar รวมถึง Dark Choc ด้วยนะฮะกาแฟเป็นของอิลลี่นะครับแล้วก็ด้วยความ sustainable ของทางรีสอร์ทนะครับก็จะหลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกให้มากที่สุดนะครับผมเราชอบอันนี้เนี่ยเป็นการต้มน้ำแบบน่ารักนะมุมนี้นะฮะมุมทำงานน่านั่งทำงานมากเลยโคมไฟสวยมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือกุญแจน้องหอยน่ารักมากเลยเมนฟีเจอร์ของห้องนอนนะฮะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเตียงนอนครับผมเตียงนอนของอามันนะครับสามารถ request อยากจะได้นุ่มกว่านี้อยากจะได้เฟิร์มกว่านี้สามารถแจ้งทางโรงแรมได้เลยนะครับเขาจัดให้ได้ทุกอย่างนะครับผม iPad มีฟีเจอร์ในการคอนโทรลทุกอย่างในห้องไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิของแอร์ไม่ว่าจะเป็นไฟไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูเมนูทั้งอาหารแล้วก็กิจกรรมที่ทางรีสอร์ทมีให้ได้ทุกอย่างนะครับผมนอกจากนั้นยังมีหนังสือด้วยหนังสือที่รวบรวมรีสอร์ทของอามันไว้ทุกที่ในโลกนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าอีกไม่นานคงต้องอัปเดตแล้วแหละเพราะว่าเขากำลังโตแล้วก็ขยายไปอีกหลายที่เลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมีทุกทวีปเลยนะฮะที่วางข้างๆกันก็คือเป็นลายผลิตภัณฑ์ใหม่ของอามันนะครับเป็นลายเสื้อผ้าแล้วก็แอคเซสซอรี่รายละเอียดเล็กน้อยตรงหัวเตียงนะครับตรงนี้นอกจากจะเป็นโทรศัพท์แล้วเนี่ยยังมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จด้วยนะครับส่วนสิ่งนี้ใครไม่ทราบเราจะเฉลยให้ฟังว่าอันนี้คือป้าย Do Not Disturb นะครับสามารถแปะไว้หน้าประตูเพื่อไม่ให้เขาเข้ามารบกวนได้นะครับไปต่อกันที่ห้องน้ำดีกว่าครับเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยใหญ่ไม่แพ้ห้องนอนนะฮะ Centerpiece ก็คือกล้วยไม้เนาะเข
เข้ามาแล้วเนี่ยจะมี 2 ฝั่งนะครับคือฝั่ง his her นะฮะเรามาดูว่าเขาให้อะไรกันบ้างนะครับตรงนี้คือที่วางสัมภาระเนาะเริ่มต้นกันด้วยชั้นล่างสุดนะครับมีสลิปเปอร์แล้วก็มีแซนโดลนะครับแล้วก็มีกระเป๋าสารเป็นบีชแบ็กสำหรับใช้ในรีสอร์ทนะครับมีด้ามไม้ไผ่สวยงามนะครับข้างในมีแบรนด์อามันปุรีนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นหมวกที่ระลึกสามารถใส่ในรีสอร์ทแล้วก็เอากลับบ้านได้เลยสำหรับโซนอ่างล้างหน้านะครับก็เตรียมไว้ให้ทุกอย่างเลยตั้งแต่สำลีแล้วก็คัตเติ้ลบัดนะครับโลชั่นผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยเป็นของแบรนด์อามันนะถ้าเกิดชอบก็มีขายที่บูติกนะครับห้องทอยเลทนะครับโอ้เป็นอัตโนมัติด้วยเข้ามาถึงปุ๊บเปิดฝาปั๊บนะครับอ่างอาบน้ำแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของอามันนะครับถ้าใครไม่สะดวกที่จะลงไปแช่ตรงนี้ก็จะเป็นชาวเวอร์รูมเนาะสังเกตได้ว่านะฮะในห้องนี้ยังไม่มีทีวีเลยนะครับจริงๆเขามีแต่ว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่เขาซ่อนอยู่แบบนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องการให้เราใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ย enjoy กับโลเคชั่นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกลางวันกันเป็นอาหารญี่ปุ่นนะฮะ Signature Restaurant นามะครับผมครับเราอยู่กันที่นามะ Japanese Restaurant นะครับผมเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าเปิดแค่ช่วงไฮซีซั่นเท่านั้นนะครับ1พฤศจิกาถึง31เมษายนนะครับผมแล้วก็ด้วยชื่อของนามะนะครับมีความหมายว่า raw หรือว่า natural นะฮะก็คือมีความสดมีความดิบก็จะเน้นวัตถุดิบที่สดมากๆแล้วก็อาศัยการปรุงที่น้อยๆเพื่อซัพพอร์ตให้รสชาติเนี่ยธรรมชาติโดดเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนาะนามะ NAMA ก็จะเป็นการสะกดย้อนกลับจากอามันนั่นเองนะครับฉะนั้นนามะนอกจากที่อามันปุรีแล้วเนี่ยก็จะมีที่อามันอื่นๆด้วยนะครับสิ่งที่เด็ดมากก็คือตัวสาเกเพราะว่าทางอามันเนี่ยได้สั่งที่นากาโนะที่ญี่ปุ่นนะครับทำสาเกให้กับอามันโดยเฉพาะซึ่งจะมีรสชาติที่ค่อนข้างหอมแล้วก็ดื่มง่ายสามารถทานได้ทั้งวันนะครับถ้าเกิดเปรียบเป็นไวน์เนี่ยก็เป็นกับเทเบิลไวน์ที่สามารถดื่มง่ายแล้วก็เข้ากับรสชาติอาหารได้เกือบทุกอย่างนะครับจานนี้นะครับก็คือไคเซนสลัดนะครับผมก็จะเป็นสลัดที่ประกอบไปด้วยของดิบต่างๆซึ่งในแต่ละวันเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเชฟก็จะเป็นคนเลือกว่าในแต่ละวันนะอะไรที่ดีที่สุดสดที่สุดก็จะเลือกเอามาประกอบให้เป็นสลัดให้นะครับเราพาเข้ามาดูอีกโซนหนึ่งของอามันปุรีนะครับตรงนี้เป็นโซนวิลล่านะที่ทางอามันเนี่ยเขาได้สร้างขึ้นมาแล้วก็ขายขาดให้กับทางลูกค้านะครับจากนั้นทางลูกค้าเนี่ยเขาก็จะให้ทางอามันช่วยบริหารจัดการแล้วก็ปล่อยให้เช่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมาดูกันว่าตรงนี้เนี่ยต่างกันกับพาวิเลียนธรรมดาที่เราพักอยู่ยังไงบ้างนะครับไปดูกันครับตอนนี้ก็ช่วงเวลา afternoon tea นะฮะที่อามันจะเสิร์ฟเป็นขนมไทยจุดเด่นของเขาเลยก็คือเจ้าตัวนี้ครับเป็นขนมครกซึ่งถ้าเกิดว่างๆข้างบนเนี่ยเราสามารถไปทำได้ด้วยนะครับแต่วันนี้เราคงทานชาร้อนไม่ไหวแล้วเพราะว่าอากาศก็ร้อนมากนะครับวันนี้เลยได้มาเป็นน้ำตะไคร้ผสมสับปะรดนะครับเรามาทานกันแบบอิตาเลียนที่ห้องอาหารอาราว่านะครับผมซึ่งเป็นห้องอาหารซิกเนเจอร์ของอามันเลยแล้วก็ไม่ได้มีอยู่แค่ที่อามันปุรีเท่านั้นนะครับที่อามันอื่นๆก็จะมีด้วยเหมือนกันนะครับเป็นการตีความแบบอิตาเลียนจากอามันครับใครที่ติดตามอ่านบทความของฮอปอาราจะรู้ดีนะครับว่าทุกๆมื้อใหญ่เนี่ยเราจะมี
ชาเปปเปอร์มินต์ทีตบท้ายนะครับ แต่ว่าของอามันเสิร์ฟมาให้พร้อมกับ Wildflower Honey ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเข้ากันกับเปปเปอร์มินต์ทีดีไหมนะครับ ว้าว มี Turn Down Surprise นะครับผมทุกๆ ครั้งที่เรากลับมาห้องพักก็จะมีแบบของเล็กน้อยจากทางทีม Housekeeping เอามาเซอร์ไพรส์ให้เรา คราวนี้เป็นช็อกโกแลตที่มีโลโก้อามันอยู่ข้างในด้วยแหละ น่ารักจังเลยในขอลองชิมดูหน่อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของบริการ Turn Down นะครับ มาเป็น Negroni นะครับในแก้ว นี่เป็นค็อกเทลนะฮะ It's time for bed ครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบาย Good morning นะครับ ตอนนี้เราตื่นมาสำรวจยิมกันนะครับ นี่ฮะ ยิมของเรานะครับ ที่พรั่งพร้อมไปด้วยเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยครบทุกอย่างทั้งคาร์ดิโอแล้วก็เวทเทรนนิ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ Panoramic Viewเราก็จะพาไปดูอีกชั้นหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นเวทีมวย ฝึกมวยแล้วก็สามารถบุ๊กเซสชั่นให้ทางเทรนเนอร์เนี่ยมาฝึกให้เราตัวต่อตัวได้นะครับ ส่วนด้านตรงข้ามกันนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องฝึกพิลาทิสนะฮะ เน้นคอมัสโซลต่างๆนะครับ ว้าว มันครบมากจริงๆเนาะ breakfast กันแล้วนะครับเราสั่งมาหลายอย่างเลยนะครับทั้งแบบ healthy vegan นะครับตัวที่เรากำลังทานอันนี้เป็น vegan scramble แล้วก็มีน้ำผลไม้สกัดเย็นที่แบบมีสูตรต่างๆไปอร่อยด้วยกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สปาของอมันปุรีนะครับ แต่จะบอกว่าสปาของที่นี่ไม่ธรรมดานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะนวดเป็นยังไงบ้างนะครับคือ Retail Pavilion ที่ออกแบบโดยคุณเคนโกะคุมะนะครับเป็นสถาปนิกระดับตำนานของญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในเขามีสินค้าอะไรมาให้เราเลือกใช้เลือกซื้อดูบ้างนะครับวันนี้เรามาตีเทนนิสกันนะฮะI'm the same but practically like this. Okay? ได้เวลามื้อกลางวันกันแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ The Beach Terrace นะฮะนั่งกินอาหารริมทะเลเลยนะครับตรงนี้จะมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารอินเตอร์นะครับวันนี้เราสั่งอามันปุรีแรปนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยเป็นซีบาสทาท่านะครับแล้วก็อันนี้คอมฟอร์ตฟู้ดมากนะครับกระเพราเนื้อไข่ดาวครับไปทานกันเลยเราอยู่กันที่ Hydro Facility นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์บำบัดเกี่ยวกับน้ำนั่นเองนะครับตัวนู้นจะเป็นห้อง Infrared Sauna Traditional Sauna นะครับมีบ่อน้ำร้อนที่สามารถกดเจ็ตเป็นจากุซซี่พ่นนวดกล้ามเนื้อได้ตรงนี้เกือบ40องศานะครับตรงนู้น8องศาสามารถสลับอุณหภูมิให้ร่างกายตื่นตัวได้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะได้พื้นที่ private เนี่ยที่นี่สามารถจองเวลาได้อย่างเราตอนนี้จอง1ชั่วโมงทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของเราเลยนะครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะได้ยินเสียงจักรจั่นนะได้เลิกลงทะเลกันสักทีนะครับ
ไม่ใช่แค่ลงทะเลธรรมดานะฮะเราจะไปทำกิจกรรมทางน้ำกัน ซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีอุปกรณ์หลายอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราเลือกมา2อย่างด้วยกันนะครับก็คือตัว e-foil นะครับกับอีกตัวหนึ่งคือ sea bob ซึ่งจะพาเราลงไปข้างล่างเพื่อดูปะการังแล้วก็สัตว์น้ำด้านล่างนะครับซึ่งอุปกรณ์แบบนี้นะครับหาได้ยากในโรงแรมอื่นๆนะครับที่นี่มีครบทุกอย่างเลยครับไปดูกัน และที่นี่ก็คือแพลตฟอร์มกลางทะเลอันเรื่องชื่อนะฮะของอามันปุรีครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถนั่งชิลได้ มีแค่เราเท่านั้นนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆให้ด้วยพร้อมกับฝั่งนี้เป็นผ้าเช็ดตัวนะครับถ้าใครได้มาตอนเวลาเย็นๆอย่างนี้นะครับก็จะได้เห็นซันเซ็ตที่สวยมากๆเลยฮะ เมื่อเราได้มาพักที่อามันปุรีในคราวนี้นะครับเราก็รู้สึกว่าอามันปุรีเนี่ยไม่ใช่รีสอร์ทหรูทั่วๆไปแต่ที่เนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานบวกทั้งจากธรรมชาติที่สวยงามมากจริงๆแล้วก็สถาปัตยกรรมที่คลาสสิก timeless นะครับรวมไปถึงการบริการของพนักงานทุกคนที่เรารู้สึกได้ถึงความแบบใส่ใจของเขาทำให้ประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยได้ถูกส่งต่อมาให้กับลูกค้าอย่างเรานะครับได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะครับสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกชอบเป็นพิเศษก็คือความสบายใจเราสามารถที่จะใส่รองเท้าแตะหรือว่าถอดรองเท้าเดินได้ทั่วรีสอร์ทหรูแห่งนี้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะเข้ามาสัมผัสประสบการณ์แบบอามันปุรีนะครับก็อย่าลืมแจ้งโค้ด hop around ตอนที่โทรมาจองกับทางโรงแรมได้โดยตรงนะครับก็จะได้รับเรทพิเศษแล้วก็ได้สิทธิพิเศษอีกหลายอย่างเลยครับอย่าลืมติดตาม hoparound.co กับ destination ต่อๆไปด้วยนะครับไปก่อนครับLet's hop around.